รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีวัยรุ่นรายการรถโรงเรียน School Rangers สัปดาห์นี้เหล่าเรนเจอร์ยังอยู่กับภารกิจสวมบทบาทเป็นนักสืบในคราบของชุดนักเรียนกันนะครับวันนี้เปิดห้องสอบสวนชวนเฟยและแจนจากซีรีส์เรื่องนาบีฉันจะไม่รักเธอมาเล่าเรื่องสมัยวัยเรียนพร้อมให้เหล่าเรนเจอร์เนี่ยสืบหาความจริงมาดูกันว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นและจะเป็นยังไงที่ต้องใช้สกิลการคาบให้ไวแถมใจต้องนิ่งไม่งั้นมีพังมารวบเอาใจช่วยไปด้วยกันในรายการรถโรงเรียน School Rangers แกะรอยวัยเรียนไม่น่ารักหรอครับโอ้ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงแบบนี้นะกับพวกเราเหล่าเรนเจอร์นะครับในรายการรถโรงเรียน School Rangers เรานะครับอยู่ในรถโรงเรียนนะครับแกะรอยวัยเรียนนะครับโดยเราจะมีปรัชนีนะครับไว้ทายกันว่าเรื่องไหนเนี่ยเป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นครับและปรัชนีในวันนี้ของพวกเรานะครับมาจากซีรีส์ที่เต็มไปด้วยแรงรักแล้วก็แรงแค้นขอต้อนรับนะครับเฟยและแจนจากเรื่องนาบีฉันจะไม่รักเธอโอ้โหว้าวอันนี้ยืนค้างยิงมาตั้งแต่ตอนไหนโอเคเปิดแล้วพี่โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฟยและแจนสองนักแสดงวัยรุ่นจากสังกัด GMM TV โคจรมาร่วมงานกันในซีรีส์นาบีฉันจะไม่รักเธอแจนรับบทเป็นคุณหมอแสนดีสัตวแพทย์ที่คอยดูแลสุขภาพสัตว์และเป็นเพื่อนสนิทของนาบีส่วนเฟยรับบทเป็นโอมมือขวาคนสำคัญของกวินที่ช่วยสืบเรื่องราวต่างๆให้กับกวินทั้งสองจะช่วยกวินและนาบีให้ไปไขปมปัญหาต่างๆได้หรือไม่ต้องติดตามกันนะครับเล่าหน่อยที่มาของชื่อเรื่องนี้นาบีฉันไม่วันรักเธอดอกตาบ้าไม่มีตาบ้าชื่อมันยากคุณไม่ติดตามซีรีส์ของ GMTV เลยอะเต้ชื่อมันจำง่ายเรื่องนี้เอาจริงๆชื่อเป็นไวรัลได้เลยใช่นาบีแต่มันเป็นภาษาเกาหลีแปลว่าอะไรแปลว่าผีเสื้อซึ่งเป็นชื่อนางเอกนางเอกชื่อนาบีแล้วพระเอกชื่อฉันจะไม่รักเธอไม่ใช่นั่นชื่อเรื่องอย่างในเรื่องพี่เฟยรับบทเป็นอะไรเป็นมือขวาของกวินคอยทำหน้าที่อะไรในเรื่องก็คือคอยสืบเรื่องราวต่างๆให้เขาสมมติว่าเขาสั่งให้เราไปทำอย่างงู้นทำนี้แล้วก็ไปให้เขาเป็นเหมือนแบบเป็นเลขาส่วนตัวอะไรประมาณนั้นแล้วคุณน่ะเล่นเป็นสัตวแพทย์รักษาตัวอะไรบ้างเป็นหลักในเรื่องก็เป็นสัตวแพทย์ก็แบบดูแลหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยแล้วความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องคุณคือคุณทำอะไรเป็นเพื่อนนางเอกคอยช่วยนางเอกแก้ปัญหาหรือว่าคอยตามสืบด้วยเหมือนกันเขามีมือขวาเป็นเฟยแต่ในเรื่องคือรับบทเป็นสัตวแพทย์แล้วคือมันห่างกับชีวิตจริงมากอย่างเงี้ยต้องเวิร์กช็อปอะไรยังไงบ้างก็มีแบบว่าดูใน YouTube บ้างอะไรเงี้ยว่าเขาแบบดูหมายังไงรักษาหมายังไงเพราะว่ามันไม่ได้เข้ากับตัวอื่นเข้าแต่กับหมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบว่าศึกษาว่ายังไงแล้วผมได้ยินว่าพวกคุณเนี่ยจบจากโรงเรียนเดียวกันก็คือโรงเรียนประดินเดชาสิงหเสนีเขาหรอเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมคือเคยเจอกันมาก่อนไหมหรือว่ายังไงอยู่รุ่นเดียวกันปะรุ่นเดียวกันแต่ว่าเคยเจอกันเจอบ่อยเดินสวนกันใช่ไหมเพราะเพื่อนผมก็จีบเขาด้วยเฮ้ยจีบแจนฮอตกับตัวโรงเรียนฮอตปะโอ้ใช้ได้อยู่แล้วโตมาไม่ฮอตเหรอก็ฮอตอยู่จบเรื่องนี้ไปตอนนี้เนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็น2ทีมคือมีทีมนักเล่าเรื่องกับนักล้วงเรื่องโดยที่ทีมนักล้วงเรื่องเนี่ยจะต้องจับโป๊ะทีมนักเล่าเรื่องให้ได้โดย
นักเล่าเรื่องจะมีคุณเลโอ คุณกัน คุณเฟย และคุณแจน ส่วนนักล้วงเรื่องเนี่ยจะมีออฟซิงมอน แล้วก็เตนะฮะวันนี้เนี่ยเรา 4 คนผมรู้สึกว่าเราเป็นนักล้วงที่ดี แล้วฝั่งนักเล่าเรื่องล่ะโดยเฉพาะเฟยกับแจนเนี่ยสกิลการเล่าเรื่องให้เนียนหรือว่าการโกหกให้เนียนเนี่ยเป็นไงคุณโกหกในยส่วนใหญ่คนเขาจับได้ไหม จับได้ ทำไมอะเพราะอะไร ไม่รู้แต่บางทีคือเราชอบแบบติดยิ้ม มันจะล็อกแรก มันจะแบบมีความแบบยิ้มขึ้นมาเลย แต่คุณจะต้องโกหกให้เนียนเล่าให้เนียนที่สุดเหมือนเป็นเรื่องตัวเองแล้วก็พยายามหลอกนักล้วงเรื่องเราให้ได้ ได้เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปแกะรอยวัยเรียนกันเลย ได้เวลาเปิดเรื่องราวหาความจริงกันแล้วล่ะครับ คนพร้อมสนามพร้อมก็มาดิครับ เอาละครับมาที่เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของน้องแจนนะครับผมคือมีเพื่อนของแจนคนหนึ่งนะครับเคยไอเจ็บคอเนี่ยไอจนเป็นเลือดจนแจนเนี่ยเขาคิดว่าเพื่อนคนนี้เป็นวัณโรคมาแล้ว ไหนเรามาสิ คือตอนนั้นอะแบบอยู่ประมาณป .3 ป .4 แล้วช่วงนั้นมันมีแบบไข้หวัดนกนักเรียนในโรงเรียนก็ตื่นตัวไงเหมือนแบบทางบ้านแต่ละคนเขาก็แบบว่าเฮ้ยก็เป็นห่วงลูกอะไรเงี้ยบ้านเราก็เป็นแบบระวังตัวนะไปโรง ก็เหมื เรี อย น นอะไร ช่วงนี้ เงี้ย เหมือนโควิด แล้วทีนี้แบบมันมีวันหนึ่งก็ไปโรงเรียนปกติเข้าห้องเรียนปกติ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแบบหน้าซีดๆแล้วก็ตาลอยๆเข้ามาโรงเรียนแล้วเพื่อนทุกคนก็แบบตกใจมากเพื่อนคนนั้นก็เดินเข้าห้องมาแล้วทุกคนก็แบบซุบซิบกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่าแล้วเราก็แบบตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรปะวะแล้วมันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับเราด้วยไงพอมันมานั่งแล้วทุกคนก็แบบว่าซุบซิบกันแล้วก็หาทางว่าแบบเฮ้ยยังไงเดี๋ยวถ้าเป็นแล้วเราติดอะทำยังไงอะไรเงี้ยจนถึงช่วงพักกลางวันและทีนี้แบบก็มีเพื่อนอีกคนนึงแบบวิ่งออกมาตรงแบบที่ตักข้าวอ่ะบอกว่าเฮ้ย AI เป็นเลือด เอนี่คือนามส เอ มมติ นามสมมุติ AI เป็นเลือดหรือว่าเป็นวัณโรค น่าจะเพราะมันดูหนักกว่า ใช่เพราะมันหนักคือตอนนั้นทุกคนก็ตื่นเต้นกันอยู่แล้วไงว่าเพื่อนป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเฮ้ยแบบไอเป็นเลือดอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบรีบเหมือนแบบวิ่งออกมาหน้าห้องกันอะไรเงี้ยแล้วคนนั้นก็อยู่คนเดียวในห้อง แล้วก็มีเพื่อนสนิทนางที่สุดก็เหมือนแบบก็คงสงสารอะแล้วก็เลยเดินเข้าไปเหมือนเข้าไปคุยว่าแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือเดินจูงมือออกมาหน้าห้องแล้วก็บอกมันไม่ได้เป็นวัณโรคมันไม่ได้ไอเป็นเลือดที่มันมีเลือดออกมาเพราะว่ามันไอแล้วฟันมันหลุดเรื่องก็เลยออกมาด้วย แล้วแบบแล้วเพื่อนคนนั้นมันก็แบบอ้าปากให้ดูว่าแบบฟันเขาหลุดก็เลยมีเลือดออกมาด้วย จบยัง จบแล้ว ก็คือสรุปไม่ได้เป็นวัณโรค เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวของแจน ใครจับพิรุธได้ตรงไหนหรือเปล่า ไปตามดูฝีมือการสืบกัน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ บรรยายรูปพรรณสันฐานของเพื่อนคนนั้นมาหน่อยเป็นยังไง เขามีน้ำมีนวลแล้วก็ไม่สูงมาก คุณพ่อของเพื่อนคนนั้นประกอบอาชีพอะไร ไม่รู้ไง แล้วเพื่อนคนนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนเขาไอแล้วฟันหลุด ป .2 ป .3 อะ ป .2 แล้วคุณสนิทกับเขามากแค่ไหน ก็สนิทเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแต่ว่าแบบไม่ได้คันที่สุดอะ ฟันที่หลุดเป็นฟันอะไร ฟันแท้หรือฟันน้ำนม น้ำนมป่ะ นมเธอ ซี่ไหน ในข้างในอะ เฮ้ยซี่ข้างในไม่น่าหลุดเปล่าไออ่ะ ยังไง 2 1หมดเวลาครับ หมดเวลา ประชุมกันเอาไง ประชุมเป็นไงเบื้องต้นดูจากที่เขาเล่าเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือไหมเรื่องนี้มันดูจริงหรือมันดูปวดเล่น คนปกติเนี่ยฟันน้ำนมเขาจะผัดถึงอายุเท่าไหร่ ฟันไม่ทราบนะ ประมาณ 10 ขวบป่ะ ไม่ได้เรียนหมอต่อไป แต่ฟันน้ำนมตอนหลุดแบบฟันเลือดไม่ออก ไม่มันจะมีแบบที่มันหลุดมาเองกับแบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะหลุดอะมันก็จะแบบหลุดออกมาแล้วเลื่อนออกมาด้วย ไม่แต่ว่าเรื่องเขาดูมีดีเทลเยอะอยู่นะ แบบเหมือนดีเทลว่าแบบเพื่อนเป็นเนี่ยดีเทลเยอะอะแบบ แล้วการเล่าเขาดูมีพิรุธไหม โฟลอยู่นะ จากที่ผมวิเคราะห์นะ ผมรู้สึกว่า นี่อาจารย์ม่อน คือการเล่าของเขาเนี่ยมันเหมือนคือก็ดีเทลระดับหนึ่ง แต่เขาฝึกได้ตั้งแต่เมื่อคืนไง เขาอาจจะแบบ ก็ต้องหน้ากระจก วันนี้ต้องมาเล่าเขาอาจจะพูดกับหน้ากระจกเพราะว่า ใช่ ผมเคยเรียนที่กับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยถ้าจะมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะฝึกซ้อมหน้ากระจก เขาพูดหน้ากระจกเลยเหรอ สำหรับผมรู้สึกว่าเขามีความพยายามที่อยากจะให้เราเชื่อ แต่ตอนแรกผมก็เชื่อนะ แต่ว่าไปประมาณทำไมดูจะไม่ค่อยเชื่อ ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อตรงไหนไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อตรงไหน เขานึกเยอะสายตาเขามองบน ไม่แต่เรื่องมันตั้งป .3 แล้วนะ ผมว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเขาจะไม่อยากให้เราเชื่อขนาดนี้ ใช่ อันนี้คือ ฟังกูดิ ฟังดิ เมื่อกี้เขาทำหน้า เราบอกไม่จริงเขาทำหน้าอย่างนี้
ว่าแล้วแต่อะไรเงี้ คิ ย ด เหรอ ว่ามัน based on true story ไหมคิดว่ามีส่วนจริงอยู่บ้างไหม มี ตรงไหน มีเรื่องจริง มีเขาโครง อ่ะ ใช่ เอาไงทั้ง ให้ ทีม เวลาปรึกษากัน พูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน 1 2 3 จริง จะจริงหรือจะป่วนนะครับ เรื่องนี้นะฮะจริงหรือป่วน เรื่องนี้เป็นเรื่อง ตอนแรกคุณจะตอบป่วนเล่นแล้วคุณไปพลิกตอนไหน ก็บอกแล้วผมเห็นหน้าเขาตอนเราบอกปวดเล่นปุ๊บเขาทำหน้าแบบ จริงๆ เวลาที่เราตัดสินใจตอบตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมดครับ มันคือการลองเชิงสรุปคือเรื่องจริงหมดเลย จริงหมดเลย จริงหมดเลยจริงหมดเลยคือนางจะหลุดอยู่แล้วคือนางมีความแบบ โยก เหมือนแบบไม่คิดว่ามันจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็แบบเหมือนไอทั้งวันอ่ะแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล้วนนะฮะฝ่ายนักล้วงเรื่องนะครับ รับไปก่อน1 คะแนน เรื่องแรกผ่านไปแล้วนะครับ ทีมนักล้วงเรื่องของเราทำงานได้ดีเลยนะครับเนี่ย ทีมเขาเป๊ะจริงๆ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะ อันนี้มันแค่เริ่มต้นนะจ๊ะ เสียงตามสาย สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกกับแคมเปญรับซัมเมอร์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี รหัสโออิชิให้คุณได้ทั้งแรกและลุ้นที่ประกาศรางวัลรอบแรกกันไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ดื่มโออิชิก็ได้รับรถกลับบ้าน ดื่มแล้วส่งรหัสโออิชิได้รถจริง ๆ ค่ะ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ ดีใจมากๆ ไม่เคยดีใจอย่างนี้มาก่อนนะครับผม ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากมีรถซิ่งในซัมเมอร์นี้ รีบดื่มและรีบส่งรหัสใต้ฝาโออิชิมาร่วมลุ้นกองทัพรถโตโยต้าและยามาฮ่าแถมรหัสเดิมยังนำมาแลกสกิน ROV สุด Exclusive และไอเทมอื่นๆรวมกว่า3 ล้านรางวัล ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Oishi Drink Station รีบส่งรหัสกันเข้ามาเยอะๆนะรางวัลยังเหลืออีกเพียบ วันนี้ต้องขอตัวลาไปส่งรหัสก่อนแล้ว บ๊ายบาย พี่เลี้ยง by KFC อร่อยไก่ได้ทุกวันที่ KFC สวัสดีครับผมอาร์มนะครับมาเจอกับผมนะครับผมในช่วงพี่เลี้ยงนั่นเองนะครับจะพาน้องๆนะฮะมาทำกิจกรรมสุดคูลนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าเขาอยากเพิ่มสกิลในการเต้นนะฮะก็เลยอยากจะให้ผมเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงนะฮะซึ่งถ้าวันนี้นะครับผมน้องทำได้ถูกใจและทำได้ดีนะครับพี่ขอเลี้ยงไก่ทอด KFC เองครับไปเจอเขาเลยครับน้องปาล์มเฮ้สวัสดีครับอยู่ทางสวัสดีครับน้องปาล์ม สวัสดีครับพี่อาร์ม วันนี้อยากให้พี่มาเพิ่มสกิลการเต้นในแบบทักษะด้านไหน ก็น่าจะเป็นบอยแบนด์ครับ เพราะว่าเห็นว่าพี่อาร์มเคยเป็นบอยแบนด์มาก่อน เฮ้ยว่าไป ได้แต่ว่าพี่จะมีชาเลนจ์มาให้น้องปานนะครับให้น้องปานเนี่ยเต้นเพลงเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมของวงซิซี่โดยใช้ท่าที่พี่ออกแบบเองคิดว่าวันนี้พร้อมไหม พร้อมมากๆเลยครับ รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องฝึกเหมือนมีเธอเป็นครูผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine โอ้โหถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับผมเรียนรู้ได้ไวมากแล้วก็เป๊ะสุดๆเลยเอางี้ตามที่พี่สัญญาไว้นะครับว่าจะเลี้ยงไก่ KFC นะครับเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงแน่นอนนะวันนี้พี่จะจัดชุดเฟรนช์ชิคให้น้องปาล์มครับสายโซเชียลก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะทั้งแอปพลิเคชัน KFC Thailand และยิ่งสะดวกมากขึ้นไปอีกเพราะสามารถเลือกสั่ง KFC แบบเซลฟ์พิกอัพรับที่ร้านแค่เลือกสาขาและเวลาที่เราสะดวกรับทำให้เรามีเวลาไปลุยกิจกรรมอื่นๆได้อีกเยอะเลยไม่ต้องเสียเวลาไปยืนรอต่อคิวแล้วขอขอบคุณนะครับห้องซ้อมเต้นนะฮะ Mini Size Dance Studio นะครับขอขอบคุณมากๆที่วันนี้ให้พี่มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมวันนี้สนุกมากขอบคุณครับขอบคุณครับ มี1 คะแนนตุนอย่างสบายใจสำหรับนักล้วงเรื่องของเราข้อต่อไปอย่าให้แผ่วล่ะถ้าโดนนักเล่าเรื่องตุนขึ้นมาจะหาว่าไม่เตือนเด้อ
เรายังอยู่กับรถโรงเรียนแกะรอยวัยเรียนนะครับที่เราจะมาทายกันว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงล้วนหรือว่าป่วนเล่นนะครับแต่ว่าข้อต่อไปเนี่ยปรัชนีทั้งสองนะครับเขาจะมาเล่าเรื่องในหัวข้อเดียวกัน แล้วเราจะให้ฝั่งนู้นเนี่ยทายนะครับว่าคนไหนเนี่ยเล่าเรื่องจริงหรือว่าไม่จริง เรื่องมีอยู่ว่าใครเคยจัดการกับโรคจิตด้วยเสียงหัวเราะ พี่แจนครับพี่แจนยังไงเคยจัดการโรคจิตด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนั้นช่วง นึกแล้ว ตอนนั้นช่วงม .3 ประมาณม .3 ม .2 ม .3 ตอนพักเราก็ไปห้องน้ำปกติอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้แบบเป็นเพื่อนที่แบบต้องชวนเพื่อนผู้หญิงไปด้วยแล้วไปคนเดียวแล้วไปห้องน้ำคนเดียว ทีนี้แบบก็ตอนนั่งทำธุระเราก็รู้สึกเหมือนแบบมีใครอยู่แบบดูมาจากข้างบนอะ รู้สึกไงมันเหมือนมันแบบมันเหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบมีเสียงหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็เลยแบบเงยหน้าขึ้นไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเราก็เลยแบบอะไรวะคือตอนนั้นก็เริ่มระวังตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าเกิดเหตุนี้ในห้องน้ำ เสียงมันเบาเสียงมันเบาเสียงมันเบา เราก็ไปปกติ เราก็ไปเรียนปกติตามปกติใช้ชีวิตปกติเลยยังไงตานั่นแหละแต่ทีนี้มามีวันหนึ่งอันนี้คือเหตุการณ์คนละวันแต่นี่คือเท้าความใช่เท้าความมันผ่านเวลาไปประมาณแบบเกือบเดือนได้อ่ะก็มีแบบโทรศัพท์โทรเข้ามาคือปกติอ่ะพ่อจะชอบโทรเข้าโทรศัพท์บ้านแล้วก็โทรมาแบบใครพูดเขาสายแจ้งหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อเขาจะเล่นแบบนี้ตลอดอย่างเงี้ยทีนี้มีวันนั้นเราก็ไปรับโทรศัพท์บ้านปกติฮัลโหลแล้วก็มีเสียงแบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคิดว่าเป็นพ่อเราก็คิดว่าเป็นพ่อเราก็แบบว่าเฮ้ยพ่อและหยอกกลับนะขอสายใครคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นกับพ่อเราก็หัวเราะมาอีกว่าเราก็แบบขอสายใครคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังคิดว่าเป็นพ่ออยู่แล้วก็หัวเราะมาอีกแบบจำไม่ได้หรอมันไม่ใช่เสียงพ่อแล้วเป็นอันนี้เสียงผู้ชายผู้หญิงเสียงเหมือนเป็นผู้หญิงอ่ะเพราะว่าแบบเสียงประมาณอย่างนี้เลยแบบเราก็ขอสายใครอะคะแล้วนั่นก็บอกว่าก็ที่ห้องน้ำไงคะที่ห้องน้ำเลยที่ห้องน้ำไงวันนั้นน่ะแล้วนี่ก็บอกว่าห้องน้ำอะไรเราก็แบบเหี้ยจนแบบเราวางสายไปเลยแล้วก็กลัวมากแบบคือตอนนั้นแบบจิตตกแล้วไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีแบบโทรศัพท์โทรเข้ามาแบบบ่อยมากมีอยู่วันหนึ่งแบบโมโหมากแบบว่ารับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแบบฮัลโหลแล้วก็เงียบเราก็เลยอยู่อย่างเงี้ยทั้งสายแล้วเขาพูดไหมเขาวางสายเลยเขาวางก่อนเราชนะใช่แล้วรู้สึกว่าเอาอะขำคืนเนี่ยขำไปมันไม่โทรกลับมาเลยไม่โทรกลับมาอีกเลยโอเคเรียบร้อยนี่คือเรื่องของแจนคุณฟังแล้วคุณก็วิเคราะห์กันไปผมเชื่อเขานะมันดูแบบว่าผมก็ตอนแรกเหมือนจะไม่เชื่อแต่ไปมาก็มันดูแบบว่ามันดูละเอียดมันดูผมเชื่อเขานะได้เพิ่งตัดสินใจเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของเฟยกันดีกว่าฟังเรื่องของเฟยก็คือมันเริ่มเป็นตอนที่เฟยประมาณม .4 ครับซึ่งก็คือตอนนั้นเราเป็นทำกีฬาสีอยู่แล้วก็คือทำพวกแบบพาเลทแล้วก็มันก็ต้องมีแบบพวกเดินแฟชั่นซึ่งมันก็จะเป็นแบบรถหรืออะไรที่มันต้องตอกไม้หรือทาสีจนถึงดึกซึ่งมันใกล้ช่วงเวลาการแบบการแข่งขันละทีนี้เนี่ยมันต้องกลับมาอีกวันคือตอนเช้าต้องกลับมาเรียนเราก็ประมาณสักตี 3ไม่ไหวแล้วขอกลับไปนอนก็เดินออกจากมันจะเป็นประตูตรงโรงเรียนเขาเรียกประตู 2ก็เดินประตู 2แล้วตรงข้ามประตู 2เป็นป่าเป็นเหมือนแบบป่าแบบเขาเรียกอะไรพื้นที่ล้างล้างง่วงด้วยสลึมสลือด้วยอยู่กับใครกันนั้นอยู่คนเดียวเพราะว่าบ้านใกล้ก็คือเดินมาเรื่อยแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีความแบบเป็นเงาเป็นความตะคุ่มคือเราเดินอยู่ฝั่งนี้เขาเดินอยู่ตรงข้ามฝั่งฟุตบาทเหมือนมีคนเดินเหมือนมีคนเดินแต่มันมืดมากแล้วก็มันแทบไม่มีไฟเพราะตรงนั้นมันแทบไม่มีไฟเลยเวลาเดินคืนรู้สึกแบบคนแน่ๆคือเวลาเรารู้สึกว่าเราเดินแล้วมันมีความเป็นมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตเดินตามเรามาแล้วก็อะไรวะหันสุดก็ไม่ค่อยกล้าหันก็เดินไปเรื่อยซึ่งมันค่อนข้างเป็นระยะที่มันแบบมันไกลมากคือพอมาถึงจุดนึงเนี่ยแล้วมันก็ต้องเป็นสะพานข้ามไปเพื่อกลับไปที่บ้านใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเรามองเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าใจนึงคืออยากจะโรคจิตใจนึงคืออะไรก็ไม่รู้อีกใจนึงคือผีอีกใจนึงคือโจรในใจคือ1คือกูตะโกนออกมาแบบขอความช่วยเหลือเลยหรือก็คือวิ่งไปเลยแต่ตอนนั้นเหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วมันอึดอัดเว้ยมันก็คืออึดอัดแล้วมันก็คือแบบเหมือนเครียดด้วยหรือแบบอะไรหลายอย่างกลัวด้วยก็เลยแบบ
ขำออกมา เล่นบ้าไปเลยดีกว่า มันไม่เชิงแบบการแบบแกล้งบ้าหรือมันเหมือนแบบเครียดมากมันก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็คือหัวเราะดังมากสรุปก็คือเขาก็เดินสรุปเป็นคนไหมเป็นคนแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงเราเขาแค่เดินผ่านมาแล้วก็เดินข้ามสะพานไปแล้วคือทั้งหมดเนี่ยคือกูคิดไปเองคิดว่าเขาตามเราคิดว่าเขาเป็นโรคจิตตอนหลังเขาน่าจะคิดว่าเราโรคจิตเพราะเราอยู่ดีเราเขาเลยรีบเดินหนีใช่ประมาณนั้นสรุปก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดใช่ไหม ประมาณนั้นเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ว่าก็หัวเราะไปก่อนคิดอะไรไม่ออกก็หัวเราะไปก่อนฟังเรื่องของทั้งสองคนก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับเรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกให้ทีมล้วงเขาทำงานดีกว่ามาถึงฝ่ายนักล้วงเรื่องนะครับคุณมีเวลานะครับ1 นาทีในการถามคำถามนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับไปครับคุณหัวเราะยังไงเมื่อตอนนั้นขำมาเลย ไม่ตอนเด็กๆมันไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนขับนานไหมอะไรนะขับนานไหมไม่นานแจนจำเสียงหัวเราะพ่อไม่ได้เหรอถ้าสมมติว่าหมายถึงว่าโทรมาแล้วไม่แต่พ่อแบบตั้งแต่แว็บแรกไม่มันแปลกๆแต่พ่อชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้วทำไมถึงไม่คิดว่าเป็นแม่ไม่เล่นแม่ก็อยู่ด้วยตอนนั้นอะพ่อปกติเป็นคนอารมณ์ดีไม่แต่ตอนนี้พ่อไม่ได้เป็นแล้วเฟยทำไมตอนนั้นไม่เลือกที่จะแบบไม่คิดจะสู้เลยมันแบบเราเป็นสายบวกสายลุยอย่างเงี้ยเพราะเรากลัวเว้ยเพราะมันดึกแล้วด้วยแล้วเราอยู่คนเดียวแล้วไม่หนีเลยก็ตอนแรกมีคิดว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งเป็นไปได้ทั้ง2 คนเป็นไปได้ทั้ง2 คนจะมี1 คนเป็นเรื่องจริงล้วนและ1 คนเป็นเรื่องป่วนเล่นนะฮะวิเคราะห์คร่าวๆคุณคิดว่ายังไงเรื่องไอ้เฟยดูจริงกว่าเพราะอะไรเพราะมันดูจริงกว่ามันดูแบบเพราะว่ามันเล่าแบบไม่นึกแต่การที่เล่าแบบไม่นึกนี่แหละคือการเตรียมตัวที่ดีซึ่งแจนบางทีมันอาจจะแบบด้วยความที่มันเล่าเรื่องแรกไปแล้วมันก็ต้องพยายามให้เรื่องเนี้ยดูกบดูลบแต่ว่าเรื่องแจนเนี่ยมันมีดีเทลที่บางอย่างที่แบบมันดูแบบหักๆอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นเรื่องจริงได้อย่างเช่นแบบเฮ้ยคนที่โทรมาถ้าตามพล็อตแล้วอาจจะต้องเป็นผู้ชายแต่นี่กลายเป็นผู้หญิงที่เป็นโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันก็ดูแบบมันก็ดูไม่แต่ผมว่าเนื้อหาของพี่เฟยถ้าเกิดด้วยคาแรคเตอร์เขาอะถ้ามีคนตามอย่างเงี้ยผมว่าถ้าไม่เข้าไปซัดก็ต้องหนีอะแต่จะไปขำอย่างนั้นไม่ใช่ช้อยเขาตอนนั้นอาจจะยังเด็กไงไม่สู้ด้วยเสียงหัวเราะแน่นอนผมว่าไม่หนีก็คือซัดจริงผมว่าม.4 เฟยไม่เด็กละเวลาเขาเล่าอะเขาตั้งใจให้เราแบบฟังเขามากวิธีเล่าเขาแบบดูแนบเนียนแต่แจนเนี่ยบางทีรู้สึกสัมผัสได้นิดหนึ่งกันว่าบางทีก็อาจจะพยายามเล่นไม่เนียนเพื่อพยายามจะเล่นไม่เนียนเพื่อตั้งใจแต่ว่าหลังๆเขาดูแบบหมายถึงว่าดีเทลของแจนมันดูแบบดีเทลมันแน่นแล้วเรื่องเขาคุณคิดว่าอย่างเรื่องแจนนี่สมจริงไหมสมจริงมาตัดสินใจของแจนคือจริงล้วนส่วนของเฟยป่วนเล่นตอบกันมาแล้วนะฮะฝ่ายนักล้วงนะฮะคิดว่าแจนคือเรื่องจริงล้วนครับส่วนเฟยคือเรื่องป่วนเล่นนะครับเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงล้วนเรื่องไหนเป็นเรื่องป่วนเล่นครับพวกคุณหลอกผมไม่ได้หรอกหัวเราะดังๆพร้อมกันเราต้องเปลี่ยนเทคนิคแล้ว2-0 แล้วแจนพยายามใช้เทคนิคการใช้เสียงแบบตอนหลังๆให้มันดูเบาหรืออะไรเพื่อแบบเหมือนแบบให้ดูตัวเองดูมีพิรุธตั้งใจคนละแบบตั้งใจไหมหรือไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยก็เล่าปกติแต่มันคือเรื่องจริงหมดเลยมันคือเรื่องจริงหมดเลยโอ้แล้วก็คือมีคนโทรมาอย่างนั้นแล้วเราก็หัวเราะจริงๆใช่แล้วเขาก็หายไปจริงๆนะครับมาถึงพี่เฟยบ้างไม่หัวเราะใส่เขาทำไมป่วนเล่นตอนไหนมีเรื่องจริงบ้างไหมมีจริงตรงไหนบ้างจริงเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นตอนหัวเราะคุณอย่ามึงไม่น่าใช้วิธีการหัวเราะไม่จริงๆไม่มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยคิดไปเองกูว่าน่าจะผีคิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับมากกว่าคิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับแต่ว่ารายละเอียดเกือบทั้งหมดตรงนั้นของจริงใช่เพราะตอนแรกๆดูเหมือนจะมาทรงแค่แต่ว่าหลังๆบนวิธีแก้ปัญหาดูหัวเราะใส่เขาทำไมฝ่ายนักล้วงของเรานะฮะทายถูกอีก1 ครั้งแล้วนะฮะรับไปอีก1 คะแนนวันนี้ทีมล้วงเรื่องเขาท็อปฟอร์มเหมือนกันนะครับเนี่ยทำงานเป็นทีมเวิร์กมีสกิลการวิเคราะห์และการถามที่เฉียบเล่นเอานักเล่าของเราเนี่ยไปไม่ถูกเลยทีเดียว ผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับทีมล้วงของเราเก็บไปแล้ว2คะแนนมาวินกินขาดไปเลยเหลืออีก2ข้อนะครับมาตามดูผลงานของแต่ละทีมในโค้งสุดท้ายนี้กันครับกลับมากันต่อนะฮะกับรถโรงเรียน School Ranger ตอนพิเศษนะครับแกะรอยวัยเรียนนะครับผมยังอยู่กับนะฮะฝั่งปรัชนีและนักล้วงเรื่องของเราเหมือนเดิมเลยนะครับมาที่เรื่องต่อไปบ้างดีกว่านะครับเป็นเรื่องของความสน
ของพี่เฟยนั่นเองนะครับ สมัยเรียนนะครับพี่เฟยเนี่ยเคยจุดประทัดเล่นที่โรงเรียน เป็นช่วงวันอะไรวันลอยกระทงไหมวันสงกรานต์วันอะไรที่เขาจุดเป็นช่วงหน้าไม่แน่ใจสงกรานต์น่าจะสงกรานต์แต่ว่าเฮ้ยสงกรานต์มันปิดเทอมไม่ช่วงลอยก แต่ ระ ล ท อย ง กระทงแล้วอยู่กับเพื่อน อาทิตย์นึง ทำเป็นลังเล ช่วงลอยกระทงป้า ซึ่งว่าลอยกระทงก็คือเหมือนแบบเราจะเล่นกับเพื่อนอ่ะเล่นบ่อยอยู่แล้วเล่นตลอดเล่นเกือบทุกปีเล่นกับเพื่อนแล้วก็จะโดนจับได้ พอจับได้ปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่ามันผิดกฎเราก็คิดค้นกับเพื่อนก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเอาไปที่ดาดฟ้าโรงเรียนเอาเป็นเหมือนไม่แน่ใจว่ามันคือประทัดตัวไหนประทัดแบบพุ่งหรือว่าเป็นโอ่งหรือเป็นแบบไข่ก้องน่าจะวิดบึ้มโอ้หรืออะไรประมาณนั้น ซึ่งเราก็จะไปซื้อสายชนวนเพิ่มมาให้มันยาวขึ้นแล้วก็เอาสายชนวนพันทูบแล้วก็จุดทูบพอจุดทูบเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาเรียนแล้วมันนานขนาดนั้นเลยเหรอคุณนานพี่ทูบก็สักพักก็จุดปุ๊บแล้วก็ลงมาเรียนพอลงมาเรียนเสร็จปุ๊บก็นั่งรอสักพักเรียนมาก็จะปุ้งก็จริงๆมันก็คือประมาณนั้นแหละซึ่งก็คือไม่เคยโดนจับได้หลังจากนั้นอีกเลยแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะไม่ควรทำนะก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นสถานที่ที่ถูกต้องแต่ตอนนั้นก็ถือว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจะเป็นความจริงหรือไม่กับเรื่องประทัดของเฟยให้เวลาไปสืบหาความจริงดีกว่ามีเวลาถาม45วินาทีครับเริ่มไปผูกทูบตรงไหนผูกใต้ข้างใต้มันเป็นสีแดงปักหัวไม่ใช่ตรงก้านดิตรงไหนตรงที่มันมาถึงไม่แต่ว่าถ้าเป็นดาดฟ้าคุณจะปักทูบยังไงให้มันหมายถึงว่าคุณจะวางทูบหรือคุณบอกคุณปักตรงไหนเราใช้ขวดน้ำตัดแล้วก็ปักแล้วมีเพื่อนร่วมการกระทำนี้เยอะไหม3-4 คนตอนนั้นอยู่ม.อะไรจำไม่ได้อันนี้จำไม่ได้จริงแล้วผู้ปกครองถูกเรียกมาไหมไม่ถูกไงเพราะจำไม่ได้แล้วโรงเรียนเกิดเหตุการณ์ประทัดอะไรอย่างนี้บ่อยไหมโอ้ประจำแจนเคยได้ยินเสียงในโรงเรียนมามี แจนเป็น1 ใน 3คนนั้นไหมแจนไม่ใช่คนจุดแต่อย่างที่บอกผมว่าคาแรคเตอร์เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้ได้ทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดผมคิดเหมือนกันว่าไม่จริงทั้งหมดแล้วคุณคิดว่าไม่จริงส่วนไหนไม่ใช่ประทัดแต่เป็นระเบิดหล่นมามันไม่เวลามันไม่ได้นานขนาดนั้นด้วย คุณแค่เดินลงบันไดมาสัก 3-4 ชั้นไม่เกิน3 นาที 2 นาทีทูบมันก็หมดละติดแล้วเหรอทูบใช่ครับคิดว่าไปนั่งเรียนเนี่ยคิดว่าไม่ทันไม่น่าทันคิดว่าอาจจะจุดด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยเหรอเทียนพรรษาโอ้โหใช้เวลานานมันง่ายไปมันดูอีซี่มันดูแบบเป็นเรื่องที่ไม่น่าเอามาพูดอวดแล้วเราคิดว่าเฟยจะทำด้วยนะหมายถึงกันนะใช่ไหมล่ะสรุปมาผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องป่วนเล่นฝั่งนั้นเขามาบอกว่าเรื่องที่เฟยเล่าเป็นเรื่องป่วนเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล้วนหรือป่วนเล่นครับผู้บัตรของจริงบอกเลยมันไม่ได้ใช้เวลานานมากขนาดนั้นแต่มีเวลามากเพียงพอที่จะทำให้เรากลับมาเข้าห้องได้ประมาณ5 นาที 10 นาทีประมาณนั้นปะโอ้นานสักแป๊บนึงเลยมันไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้นเตือนน้องๆนะฮะที่ดูรายการหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะทำในโรงเรียนนะครับว่าถ้าใครที่มีความคิดอยากไปเล่นประทัดในโรงเรียนเนี่ยยังไงครับพี่เฟยก็ไม่ควรครับแล้วก็เขาจริงๆสมัยนี้เขาไม่เล่นกันแล้วอ่ะแล้วสมัยก่อนมันก็ยังเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรือแบบการที่แบบว่าแบบเด็กเล่นซนกันตามภาษาเด็กแล้วก็ไม่มีใครบอกไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังแบบซ่าอยู่แต่ว่าเราก็คือเข้าไปเสี่ยงกันตรงนั้นโดยที่เราคิดน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่มันแบบจุดแล้วมันลั่นใส่มือตัวเองยังมีมือขาดก็มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเสี่ยงละกันสรุปนะเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงล้วนนะครับทำให้ฝ่ายนักเล่าเรื่องนะฮะได้ไป1 คะแนนข้อต่อไปนะครับเป็นการทดสอบจิตใจเพราะว่าแจนเนี่ยเขาเคยแกล้งตายเพื่อดูรีแอคแม่โอ้แกล้งตายคือตอนนั้นมันก็น้อยใจแบบแม่ไงน้อยใจใช่เพราะว่าเรามีน้องชายใช่ป่ะแล้วน้องชายแบบพอเราทะเลาะกับน้องอ่ะแม่ก็จะแบบเข้าข้างน้องก็จะบอกเป็นพี่ทำไมแบบว่าไม่ดูแลน้องไม่เป็นคนแบบไม่นำน้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมีวันหนึ่งเหมือนก็นอนผ่านเวลาไปแล้วเหมือนแม่ให้น้องขึ้นมาตามไปกินข้าวแล้วเราก็รู้สึกว่าจะแกล้งตายแล้วเราก็เลยแกล้งแบบไม่ขยับ
อ๋อ แล้วน้องก็ดูแบบร้อนรนพี่แจนไปกินข้าว น้องมาตาม แบบเราก็พยายามแบบปลุกเราอะแล้วเราก็แบบว่าไม่ฉันตายแล้ว ฉันตายแล้ว แล้วเอามือมาอังจมูกเราก็ น้อง กั้หายใจ น้องเอามือมาอัง ใช่ อยู่น้องอนุบาลด้วย อนุ นะ บาล2แต่ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านติดละคร นี่ก็ดราม่า acting drama queen แต่เด็ก acting เชื่ออันเนี้ยเชื่อ แล้วก็เหมือนแบบเราก็กั้นหายใจไงน้องก็เริ่มเรียกแม่มาแล้วแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบลงไปตามแม่ พี่แจนนิ่ง อะไรแบบเนี้ยพอแม่ขึ้นมาแม่ก็แบบทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมาจับตัวเราก็ แล้วก็แกล้งตาย แกล้ ต่ ง อ ตายอยู่แม่ก็ทำเหมือนน้องเลยเอามือมาดังนี้ แต่ทีนี้แม่เริ่มแบบมาจับ จับพี่จอนด้วยจับหัวใจ จับมือ เรา ก็เฮ้ยไม่เรากั้นหายใจชีพจรเราไม่เต้นอยู่แล้ว หรอ ไม่แต่มัน กั้นหายใจ มันเต้น คิดว่ามันเต้น แต่ อยู่ เรา เลย อะคิดว่ามันไม่เต้นหรอกเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ แล้วทีนี้ก็แบบเหมือนแม่ก็เริ่มรู้แล้ว ว่าแกล้ง ว่าแกล้งแล้วแม่ก็เลยแบบเหมือนจะโทรเรียกรถพยาบาล แม่เล่นใหญ่กว่า แม่เหมือนจะโทรเรียกรถพยาบาลเลยบอกเฮ้ยเราต้องเรียกรถพยาบาลแล้ว เราก็แกล้งแบบค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่าอะไรกันหรอทุกคน เรื่องของแจนเนี่ยฟังดูก็ซีเรียสปนรอยยิ้มเหมือนกันนะครับ แต่จะแต่งขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยนักล้วงเรื่องว่าไง เอาละครับพวกคุณมีเวลา 45 วินาทีในการถามคำถามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ แม่ขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นไหม ไม่รู้อ่ะ เขาหลับตา เขาหลับตา มึงก็ต้องได้ยินเสียง ไม่ก็แบบแม่ก็แบบเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็บอกหรอแบบไม่หายใจหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เราพูดกับสุดท้ายเนี่ยเราทำท่าไหนประกอบไปด้วย ก็เหมือนแบบว่าทำลุกขึ้นมาแบบว่า อาจารย์ถามจริงๆแล้วแต่งเรื่องนี้นานไหม เหนื่อยไหม เล่ามาทั้งหมดอะ เรื่องจริงบอกไปเรื่องจริง เรื่องจริงมึงยังพูดไม่จริงเลย ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแบบอาจจะมีเขาจากน้องเขาทำอะไรอาจจะไม่ใช่เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเขาไม่ก็แม่เขาแกล้งทำหรืออะไรอย่าง เงี้ เงี้ ย ย เป็นคนอื่น ไม่แต่ว่าในความเป็นจริงตอนเด็กบางทีเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะเราก็ใช้วิธีนี้นะง่ายสุดมันคิดตื้นๆ ผมไม่เคยแกล้งป่วยเลยผมแกล้งป่วยแต่ไม่เคยถึงการแกล้งตาย พูดถึงในพาร์ทถ้าเกิดแบบเล่าว่าตัวเองแกล้งตายอย่างเงี้ยมันก็อย่างหนึ่งแล้วอะแม่เรียกรถพยาบาลมารับอย่างเงี้ย ไม่เหมือนเขาอ่ะรู้ เขารู้ว่าเขาผู้ใหญ่เขารู้ว่า ไม่รู้ว่าแกล้งใช่ไหม เขาก็จะอยากรู้ว่ามึงจะไป ตอบเลย ปวดเล่น เพราะอะไรปวดเล่นทำไมเพราะอะไร ไม่น่าเชื่อ เจมส์น่าจะคนอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ประโยคสุดท้ายจริง อันเดียวเลย โอเคครับ ฝั่งนู้นเขาบอกว่าปวดเล่นนะครับ และเรื่องที่แจนเล่านะครับ จะเป็นจริงล้วนหรือปวดเล่นครับ เรื่องจริงวันนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณ เป็นเรื่องของแม่ ใช่ไหมไม่ก็แม่เขาแกล้งทำ แล้วแม่แกล้งตายทำไมอ่ะ คือแม่เขาชอบแบบเช็คเรียกชั่นลูกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบสมมติถ้าแม่แบบเป็นอะไรไป แล้วลูกจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นเราตกใจไหม ตกใจร้องไห้เลยแบบว่าคือตอนนั้นมันเด็กอ่ะแล้วมันก็แบบเอามือไปอังแม่นั่นแหละแล้วแม่ก็ไม่หายใจ แล้วแม่ตื่นขึ้นมาแล้วแม่พูดว่าอะไร แม่บอกเป็นอะไรกันลูก โอ้สรุปเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแม่แสดงว่าคุณแม่เป็นคนชอบดูละครใช่ไหม ใช่นี่ว่าดูละครแต่เรารู้ว่าแม่โกหก แล้วไอ้เรียกรถพยาบาลมีจริงไหม จริง ใครเป็นคนบอก นี่อะคือบอกงั้นเดี๋ยวจะเรียกรถพยาบาล เอาเหรอ คือสรุปแล้วคือเป็นเรื่องจริงเกือบจะหมด เพียงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของแจนเองสลับคนเป็นเรื่องของคุณแม่นั่นเองนะแต่ฝ่ายนักล้วงเรื่องของเรานี่เก่งมากมองขาดมองออกทุกอย่างนะฮะทำให้ฝ่ายนักล้วงเรื่องนะครับ ได้เพิ่มไปอีก1คะแนน จบไปแล้วนะครับสำหรับรถโรงเรียนสกูเลนเจอร์แกะรอยวัยเรียนนะครับก็เรื่องไหนที่ดีก็เก็บเอาไว้ส่วนเรื่องไหนที่ไม่ดีนี่ก็อย่าไปทำตามนะครับช่วงหน้าไปเชิดชูของดีกับนักเรียนตัวท็อปกันเลยครับ จบไปแล้วครับกับการนั่งเล่าเฝ้าจับผิดเดี๋ยวช่วงหน้าออกมาเล่นเกมใช้สกิลการคาบให้ไวแถมใจต้องนิ่งกันดีกว่า อดใจรอสักครู่ หาคะแนนจากการใช้สกิลปากเล่าและล้วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ขอเพิ่มสกิลการใช้ปากคาบเพื่อหาคะแนนเพิ่มกันอีกหน่อยพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
และของดีวันนี้เป็นของดีจากรั้วโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤกษารามในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับที่นี่เนี่ยเขามีเด็กตัวท็อปอย่างน้องหนิงที่สร้างสรรค์ไอเดียในการร้อยเชือกรองเท้าให้เป็นรูปแบบต่างๆน้องหนิงเนี่ยใช้เวลาฝึกฝนร้อยเชือกรองเท้าได้อย่างประณีตสวยงามแถมยังทำได้หลากหลายแบบด้วยนะครับเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยต้องยกให้ที่หนึ่งเลยความสามารถเจ๋งไม่เหมือนใครแบบนี้นะต้องมาสอนพี่ๆกันหน่อยแล้วและวันนี้นะครับผมเราอยู่กับน้องตัวท็อปนะครับน้อง ติงนางๆตัง หนิงค่ะ โอเค นี่เขาเป็นน้องตัวท็อปนะฮะ ด้านการผูกเชือกรองเท้านี่เห็นไหมคือสาเหตุที่น้องนั่งอย่างเงี้ยอาจจะดูว่าน้องแบบว่าไม่สุภาพอะไรไม่ใช่ตั้งใจที่จะโชว์รองเท้าไหนนี่เห็นไหมถามน้องหนิงหน่อยนะครับว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่องของการผูกเชือกรองเท้า หนูรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีค่ะ แล้วก็แบบว่ามันดูแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยแบบมันดูเป็นสไตล์ของตัวเอง ไม่แล้วเราไปเห็นที่ไหนแล้วทำไมถึงทำตามอะครับ ก็เห็นจากเพื่อนๆนะคะก็แบบมันดูเฟี้ยวดีก็เลยแบบทำตามบ้างแล้วก็ศึกษาตามเน็ตอะค่ะแล้วก็เราสนใจอะไรไหนเราก็แบบทำตาม งั้นให้สอนให้หน่อยได้ปะสอนพวกพี่ทำหน่อย ได้ ได้ปะ ค่ะ ยังไงอันนี้เราจะสอนลายไหนครับ อันนี้คือลายโบนะคะ เริ่มยังไงจ๊ะ สอดจากรูซ้ายด้านบนแล้วก็ทำ ก็ เชื คือ อก ให้เท่ากันนี้ ให้ เหมือนทั่วๆไปนะ เวลาเราผูกเชือกรองเท้าก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ทำเป็นกากบาทแล้วก็สอนให้มันได้แบบนี้ให้เป็นกากบาทแบบเนี้ย ลายโบนี่เป็นชื่อ เฮ้ย เราคิด ย้ เอ อน ง กลับ เหรอ มาย้อนกลับมา เนี่ยค่ะก็จะได้ อันนี้เป็นโบแล้วใช่เป็นโบนี่ไง โอเค ยังไงก็ขอบคุณน้องหนิงมากนะครับ ที่มาสอนพวกเราร้อยเชือกนะครับ ขอบคุณมากครับแต่กติกาจะเป็นยังไงนะครับ ไปพบกับช่วง S Play Plus ความซ่าประลองความสนุก S-Play พลัสความซ่าประลองความสนุกใหม่ S-Play เพิ่มวิตามิน B6 และ B12 กติกาเกมขวดฆ่าใครอย่าตกเกมนี้จะต้องเล่นเป็นคู่นะครับโดยต้องคาบเชือกไว้คนละฝั่งซึ่งตรงกลางเนี่ยจะมีขวด S-Play ผูกติดไว้อยู่นะครับต้องลำเลียงขวด S-Play ไปอีกฝั่งโดยห้ามตกพื้นนะครับภายในเวลา1 นาทีครึ่งทีมไหนสะสมขวดได้มากที่สุดก็ชนะไปโลดเอาละครับได้เวลามาเล่นเกมกันแล้วนะครับก่อนอื่นมาจับฉลากแบ่งทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับสองนะ อย่าบอกนะว่า ทีมนี้คือทีมเลโอมอนคือนักรบคือว่าเราร่วมรบนะมาหลายสนาม เคียงบ่าเคียงไหล่ คือเข้าขากันมาก โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยคือเจอกันบ่อย แล้วก็อยู่ทีมร่วมกันบ่อย พอใจกับเพื่อนร่วมทีมไหมครับ โอ้พอใจมากนี่น้องรักอันดับหนึ่ง นี่คู่นี้ คู่นี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วทำงานด้วยกันบ่อยรู้ใจของเราก็มีมาก ไม่ต้องห่วงว่าวันนี้ไม่น่าโดน กลุ่มนี้ เรารู้จักกันมานานรู้จักกันมานาน านแค่ไหน โอ้ย นานจนจำไม่ได้ นับโอ้หลายนิ้วนี่นานมาก น่า แน่ จะ นอน 10 กว่าปี ไอ้นิ้วมึงด้านเหรอวะ รู้จักมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยเหรอหรือ ไม่ ว่า สมัยเรียนมหาลัยก็เป็นคณากรด้วยกัน เป็นแบบเป็นคนออดิชั่นเขาเข้ามาอะไรเงี้ย คิดว่าเข้าขากันได้ไหม เฮ้ยได้ แต่ว่าเข้าขาไม่เท่าคู่คุณหรอกครับ ยังไงอะทำไมมันถึงได้คู่อะไรอย่างนี้ไม่แล้วคือทุกสีแบบสลับสีกันหมดแล้วก็แบบมีความสัมพันธ์กันหมดเลยเหมือนจับวางนะ แบ่งทีมมาเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับเพราะว่าทีมนักล้วงเนี่ยเหมือนจะต้องมาช่วยนักเล่าหลังจากที่ตัวเองทำคะแนนได้เยอะมากนะครับเพราะมาแบ่งกันเป็นคู่พอดีเลยต้องประคับประคองนะคุณต้องประคองผมครับคุณต้องประคองกันนะเตประคองเฟยและสิงประคองแจนถ้าทุกทีมพร้อมแล้วนะครับ let's play เอาละครับและทีมแรกนะครับที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับนั่นคือเฟยและเตนะครับยังไม่เคยเห็นสองคนนี้เล่นเกมด้วยกันมาก่อน ใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน มาดูนะครับว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ เอาละครับคู่พี่น้องชาวจุฬาคทากรมาแล้วล่ะครับ และไม่นานคะแนนแรกก็มาถึงขวดต่อไปมาเลย 1 นาทีครึ่งนะครับ1 นาทีครึ่งอย่า อย่างนี้ตั้งไม่ได้ชัวร์ ขวดความอย่างนี้เห็นทีจะไม่น่ารอดนะครับกลับไปเอาขวดใหม่ดีกว่าไป เวลาเดินอยู่นะฮะตอนนี้เวลาเดินอยู่นะครับ ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้มาแล้วใกล้ความจริงแล้วมาแล้วขวดที่2สวยงาม
โอ้โห อ้าวร่วงไปแล้วครับน่าเสียดายสุดๆเลยครับคนนี้ โอ้ยล่วงนะล่วง เกมนี้ต้องใช้ความสามัคคีกันอย่างมากนะครับอ้าวแล้วก็ร่วงเป็นครั้งที่2ครับแย่แล้วเลยครับแม่ขวดนี้มีลุ้นอยู่นะ ทางเกมสวยแต่จะทำได้ไหมเนี่ยมาลุ้นกันนะครับและก็สำเร็จจนได้ครับ คนที่3ผ่านไป และคะแนนสำหรับทีมแรกนะครับผมก็ทำไปได้ทั้งหมด3ขวด ตอนนี้นะครับทีมที่ 2 ของเราก็พร้อมแล้วนั่นก็คือคุณเลโอแล้วก็คุณม่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะทำได้กี่ขวด ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มครับ เจมึนแล้ววะ คู่สีพี่น้องดวงสมพงษ์มาแล้ว ช้าๆ แต่ชัวร์ๆอย่าต่ำกว่า 3 มานิ่งๆไม่มีสั่นไหวครับ เน้นมาช้าแต่ขอชัวร์แล้วก็โอ้โหไม่พลาดครับ เจเก่งมากนาบีฉันจะไม่รักเธอ เฮ้ยขวดล้มลงแล้วเลยครับ เฮ้ยได้อยู่ไปเลย แต่ว่ารอดมาได้อย่างสบายครับโอ้โหประคองสติให้ดีพอๆกับประคองขวดด้วยนะ เจ๊อิ่มแล้วเจ๊เข้าไปสิเจ๊ โอเคได้แล้ววางได้แล้ว และขวดที่ 2 ก็ตามมาติดๆเลยครับ ต้องเดินห่างๆกันมันจะได้ตอนลงไม่กระชากตอนลงมันจะไม่กระชาก อ้าวโหร่วงไปแล้วอีก1ขวดครับ เนี่ยเดินห่างออกจากกันก่อนเพิ่งถอนนะเลโอมอน แล้วก็โอ้พลาดอีกแล้วครับ มันต้องถ้าอร่อยลง เพื่อนๆกดดันแล้วครับขวดนี้แล้วก็พลาดไปครับ เอาแล้ว สรุปนะครับทีมที่ 2 ก็ได้ไป 2 ขวด ทีมแรกได้ไป 3 ขวด เดี๋ยวไปดูทีมต่อไปกันดีกว่าครับ มาดูคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ที่เป็นตัวเต็งของการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าเขามีความเข้าใจกันมากที่สุด ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำได้กี่ขวดครับ 5 4 3 2 ไปหูนิ่งมาก นิ่งมากเหมือนจิตใจของเขาทั้ง 2 คน มาได้ค่อนข้างสวยงามครับแต่สุดท้ายขวดดันคว่ำซะงั้นครับเอ้าเริ่มใหม่เร็ว เอาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมาเท้าไวแต่ใจต้องนิ่งนะอย่าลืมลุ้นขวดแรกของทีมนี้กันครับสุดท้ายก็โอ้โหสำเร็จครับ โอเค ฉันจะไม่รักเธอ คุมสติให้ดี ผ่านฉลุยครับขวดนี้ ไปเลยกี่วิ กี่วิ ติดเลยแล้ว เดี๋ยวทำอย่างนี้กับฉันนะนาบีอ่ะ เวลาเดินมาเรื่อยๆแล้วล่ะครับ อ้าว มองขวดไว้ดีๆ อย่าพลาดละขวดนี้เป็นคะแนนให้กับซิงแจนนั่นเองครับ ทีมซิงกับแจนได้ไป 3 คะแนน มาถึงคู่สุดท้ายครับ ตอนนี้นะฮะเขาได้เก็บเกี่ยวกลยุทธ์ของทุกคนไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าทีมเนี้ยเขามีกลยุทธ์ยังไง มาแล้วครับคู่นี้ดูท่าทางคล่องแคล่วสุดๆครับ มองตาก็รู้ใจอันเนอะมาลุ้นกับขวดแรกกันครับ และแล้วก็เก็บคะแนนไปได้ครับ เฮ้ยเขาคุยกันภาษานี้เขาก็รู้เรื่องกันเหมือนกันนะ เฮ้ยหูโหดว่ะ มาแบบไม่มีสะดุดเลยคู่นี้จะรอดไหมนะ คะแนนที่ 2 ก็ตามมาเลยครับให้จังหวะกันดีสุดๆครับคู่นี้ ทำเป็นเล่นน่ะ มานิ่ง ดูเหมือนจะมีปัญหาตอนวางนะครับ แล้วกูเอียงคอทำไมวะเนี่ย 3 ขวดติดกันแม่ฝีมือกินขาดจริงๆนะครับแต่เวลาดันหมดซะก่อนครับ จากผลคะแนนที่เท่ากันทั้งหมด 3 คะแนนนะครับทางคณะกรรมการจึงได้ให้เหล่าเรนเจอร์เนี่ยทำการจับสลากเพื่อช่วงชิงคะแนนความเป็นหนึ่งหนีจากบทลงโทษ เราไปลุ้นคะแนนกันครับ เปิดพร้อมกันนะครับ โอเคสรุปนะสำหรับมิชชั่นแรกนี้นะครับผมนะฮะทีมที่ได้ 3 คะแนนนะครับเฟยและเต้ลองลงมานะครับออฟกันนะครับ 2 คะแนนซิงและแจน 1 คะแนนและเลโอมอน 0 คะแนน
มาร่วมโชว์ความท็อปในกิจกรรมที่สนุกซ่าเหมือน S-Play Grapeberry และ Salty ลิ้นจี่ที่อร่อยสดชื่นได้วิตามิน B6 และ B12 สูงแบบนี้ก็รับทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาทและกิฟต์เซตจาก S-Play ไปเลยจบตอนที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยครับมาดูผลงานกันเต้นำมาที่ 6 คะแนนตามมาติดออฟ 5 คะแนนสิงเฟย 4 คะแนนกันม่อน 3 คะแนนแจน 2 คะแนนและท้ายตารางเลโอ 1 คะแนนความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ายังอยู่กับการสืบหาความจริงเรื่องราวสมัยขาสั้นคอซองของเฟยและแจนกันต่อมาดูว่าสกิลในการล้วงและการเล่าของใครจะเยินเนิงต่อด้วยการใช้สกิลพลังที่มีและความสามัคคีดันกล่องอย่าให้ร่วงแต่ความสนุกทั้งหมดนี้ต้องเป็นสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับ Yeah.